คนด้วยนะคะวันนี้ก็มาพบกับช anel ของพี่เช่นเคยนะคะวันนี้ก็มาเล่น ROV ค่ะช anel เพิ่งถ่ายได้แค่ไม่กี่วันนะคะเดี๋ยวก็จะลบคลิปแล้วเพราะว่าช่วงนี้ติดเรียนเนาะก็เล่นกันเลยขอโทษนะคะถ้ามีเสียงรบกวนขอปิดประตูก่อนโอเคค่ะปิดประตูเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้อาจจะดูเสียงแก่ไปหน่อยนะรู้มันเพราะอะไรไม่สบายจนได้ค่ะเป็นน้ำฝนบ่อยเกินไปดันเบาโอเคถามว่าพี่มีไหมคะมีค่ะสะดุดปื้เดี๋ยวเอาอันนี้ไว้ตรงนี้นะเบาเกินไปไหมบอกได้นะว่าเบาเกินไปไหมโอเคค่ะเข้าเลยเกม ROV นี่เป็นเกมที่คนเล่นเยอะนะพี่ก็ไม่รู้เพราะอะไรพี่เพิ่งโหลดได้แค่เมื่อวานนี้นะคะเล่นเครื่องเล็กนะเครื่องใหญ่มันมีตัวเทปแต่นี้เล่นตัวกากๆไปซะ Good man needs a good gun. นี่พี่ดู Technophone commands me. เท่ต้องรอหน่อยนะคะเสียงรบกวนไปหน่อยนึงเปิดลำโพงเนี่ยไม่ต้องตกใจเสียงเลยนะคะอยู่หน้าพัดลมเลยค่ะมีองครักษ์คอยเฝ้าอยู่ด้วย วันนี้สินี่มาวันนี้มานอนมา นี่ก็จะเป็นน้องหมาเลยไม่น้องอ่ะอายุเท่าพี่อ่ะเอาเรื่องว่ะเฟซพี่เหรอเฟซพี่เดี๋ยวก็จะมีสตรีมด้วยนะคะเดี๋ยวพี่ขออันนี้ก่อนเคลียร์อุปกรณ์อะไรก่อนเพราะว่าวันนี้น่าจะไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะ โ
โอเคพี่ปกติพี่จะใช้ไอ้นี่วิ่งเร็วตั้งแต่แรกเลยนะคะว่าจะช่วยเพิ่มความเร็วให้มันได้อ้าวเจ้าเดิมไหมนี่หว่าอะไรอะ One shot, one kill. อะไรอะไม่ได้นะคะคุณทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ อย่าเพิ่งอ่อนข้อให้ค่ะ This is too easy. พี่เดี๋ยวพี่จะไอ้นี่ไหมครับว่าเล่นไหมครับแทนแล้วนะปกติเล่นอันนี้มันนี่กวนประสาทไปหน่อยไม่ค่อยมีอะไรทำก็เล่นตึงโต๊ะตึงโต๊ะตึงโต๊ะอยู่นั่นแหละบันเทิงเอาลุมเลยค่ะเอาค่ะโอเคค่ะผ่านอย่าเข้าวงเดี๋ยวพี่ซื้อเกาะก่อนป้องกันพี่จะใช้นี้เริ่มแรกเลยเดี๋ยวขายก่อนโอ้โดนอันนี้โดนปืนโอเคตีต่อค่ะ ไม่กลัวค่ะจะตายแล้วค่ะตอนนี้เดี๋ยวหลบก่อนนะคะพี่ขอกลับเมืองก่อนแป๊บนึงใครออกวะโอ้ยตอนนี้น้องหมานอนอยู่นะไม่ต้องเป็นห่วงค่ะมาพี่ชื่อแพนด้านะโอ้แหลกโหเน็ตโอ้เน็ตก็เต็มนี่วะเฮ้ยแหลกทางนู้นดิสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพิ่งเคยนะคะเพิ่งเคยอะไรคือเพิ่งเคยแคสค่ะเพิ่งเคยแคสเกมปกติจะแคสแอป Snow ค่ะ No ค่ะ เดี๋ยวพี่ไปดูตรงนู้นก่อนนะเดี๋ยวสองเฮ้ยเดี๋ยวซื้อป้องกันก่อนเว้ยมาเว้ยมาเดี๋ยวนี้เลยใครมานี่เดี๋ยวนี้เลยสวัสดีเถิงพี่ร้องเพลงได้ไหมได้นะคะ เดี๋ยวใช้โจมตีไปก่อนหลังจากนั้นก็ตามด้วยเคลื่อนที่เลยเอาโอ้ยไม่สบายจริงๆนะเนี่ยอันนี้ไม่สบายจริงๆ ไม่ต้องสงสัยค่ะแล้วทำไมไอบ่อยๆนะเดี๋ยวพี่ดูฝั่งนี้ดีกว่านะมันจะมาตีกันฝั่งนี้เพราะว่าฝั่งนี้มันมีแค่นี้เดียวเนาะเดี๋ยวไปตีตรงนู้นดีไหมเดี๋ยวกลัวตรงนี้มันมากลัวไอ้พวกนี้มันมากันตรงนี้นั่นไงมาจนได้ครับเลือดติดสตันอย่าหนีครับขอบคุณค่ะเชื่อเขาไปไว้ก่อนป้องกันนี้ยังไม่ค่อยต้องการนะ
พี่กลับไปเคยตายยังคะยังค่ะOh man, that's the stuff. น้องน่ารัก An enemy has been defeated. Double tap. ก็อย่าลุมดิเฮ้ยมันโกงตรงที่มันชอบลุมนะคะ เดี๋ยวก่อน โอ้ยช่วงนี้เงินงักจังเลยอะไรใครมาโอ้ตัวเนี้ยมันดีตรงที่ว่ามันไม่ได้เลยจะตายอันนี้จะตายของจริงนั่นเลยโอเคเดี๋ยวดูก่อนนะ มีอะไรน่าใช้มาก เดี๋ยวพี่จะใช้นี่ตี Enemy double tap. Our high ground tower is being attacked. ปล่อยหมาออกก่อนไหมชนะออกไหมลูก มา The hunt begins. อ้าวเดี๋ยวนี้มันหัดเก่งเนาะมันเก่ง You have defeated an enemy. อะไร Tower has been destroyed. ป้อมเราเสียพวกมึงไม่คิดจะมาเลยใช่ปะขอโทษที่พูดคำหยาบนะแต่ว่านี่มันไม่ไหว Your tower has been destroyed. Always one step ahead. Our high ground tower is being attacked. An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed. One kill. Didn't เครียดนะเว้ยเจอกูเฮ้ยมึงตีกันดิเพิ่งก่อนนะคะพังจนได้อ่ะวันนี้ไม่เครียดค่ะ เดี๋ยวลงคลิปนะคะ วันนี้ไม่มีตัดต่อค่ะขี้เกียจตัดต่อค่ะ ต้องเข้าใจกันหน่อยนะตัดต่อไม่ได้นะจ๊ะขี้เกียจนะจ๊ะใจนะจ๊ะได้2ตี8นะไปตี8นะตีเดิมมา8นะเทพจบคลิปเลยไหมจบเลยแล้วกันเนาะ14 นาทีแล้วอะจบเลยเนาะจบเลยเอาละค่ะวันนี้ก็ขอลาทุกคนกันไปก่อนนะคะ เพราะว่าจบคลิปแล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปกินข้าวนะคะก็ขอโทษด้วยเนาะไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์